โผล่ขึ้นหลังป้ายอ่ะเนี่ยโต้โผล่ขึ้นหลังป้ายเมียวโอ้แหมต้องบอกอันนี้เราดูพระอาทิตย์ขึ้น ป้าโผล่วูบเดียวจะถ่ายรูปเหรอ ไม่แย้มไม่แย้ม